อย่าเข้าใจผิดนะครับว่านี่คือสายยางนี่คือท่อ PVC ครับวันนี้ครูจะใช้ท่อ PVC ตรงเนี้ยเอามาทำหลังคาคลุมกระบะแปลงปลูกตรงนี้ครับที่ได้เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นคลิปวิดีโอที่ครูได้ทำแนะนำเพื่อนๆเกี่ยวกับการดัดท่อ PVC ให้เป็นทรงโค้งเพื่อวันนี้เราจะนำมาทำหลังคากระบะแปลงปลูกแบบยกพื้นครับและเราก็ได้ท่อ PVC ออกมาแล้ววันนี้เรามาลุยกันต่อเลยครับส่วนนี้จะเป็นส่วนกว้างและส่วนนี้จะเป็นส่วนยาวครูจะแบ่งครึ่งหลังคาเป็นแบบนี้ส่วนนี้คือส่วนโค้งที่เราทำส่วนโค้งเอาไว้แล้ว3 อันมองให้โค้งแล้วก็มองให้ตรง อย่างนี้นะครับต่อไปก็ตรงส่วนนี้เราวัดไว้แล้วตรงนี้นะครับ75 เซนติเมตรวัดไว้แล้วส่วนตรงนี้ความยาวสุทธิมันอยู่ที่107 เซนติเมตรแต่ว่ามันจะต้องตัดข้อต่อออกไปดังนั้นส่วนนี้ครูจะตัดเส้นละ 48.5 เซนติเมตร48.5 เซนติเมตรนะครับ4 เส้น 4 จุดนะครับเราไปตัดกันก่อนเลยดีกว่า48.5 4 ท่อนความกว้างตรงนี้75 เซนนะครับแต่ว่าเรายังไม่ได้ตัดหัวตัดหางไปในส่วนที่สอดไปกับข้อต่อนะครับครูก็จะกะไว้ก่อนนะประมาณ73 เซนก่อนแล้วกันนะครับตัดที่73 เซนก่อนทั้งหมด3 ท่อนนะทีนี้มาดูส่วนการต่อนะครับตรงจุดนี้ครูจะใช้4 ทางฉากเพื่อเชื่อมขาแล้วก็เชื่อมมุมนี้แล้วก็เชื่อมมุมนี้แล้วก็เชื่อมมุมบนนะครับตรงนี้ก็เช่นเดียวกันใช้4 ทางฉาก4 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 ตัวส่วนตรงนี้นะครับจะเป็น5 ทางฉากคือเชื่อมขาตรงนี้เข้าด้วยกันเชื่อมขาข้างล่างเชื่อมขาข้างบนแล้วก็เชื่อมซ้ายเชื่อมขวาดังนั้นตรงนี้จะเป็น5 ทางฉากใช้2 ตัวนะครับนี่ครับ4 ทางฉากแล้วก็อันนี้คือ5 ทางฉากนะตอนนี้เราก็ได้ส่วนโค้ง3 ท่อนนะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นความกว้างอีก3 ท่อนแล้วก็ส่วนที่เป็นความยาวอีก4 ท่อนและนอกจากนี้เราก็จะมีข้อต่อ5 ทางฉาก2 อันและข้อต่อ4 ทางฉากอีก4 อันนะครับเราไปประกอบกันก่อนเลยครับลำดับแรกนะครับครูจะวางแนวยาวไว้ก่อน2 ส่วนและอีก2 ส่วนตรงนี้นะครับจะวางแนวกว้างตรงกลางตรงหัวและตรงท้ายอย่างนี้นะครับตรงส่วนกลางจะเชื่อมด้วยข้อต่อ5 ทางฉาก2 จุดส่วนตรงมุมทั้ง4จะเชื่อมด้วย4 ทางฉากประกอบตัวกลางกันก่อนเลยนะครับตั้งอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ก็จะได้ส่วนที่เป็นกรอบของส่วนโค้งของหลังคาแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอาส่วนโค้งของหลังคามาประกอบกับส่วนนี้เลยนะครับเมื่อได้อย่างนี้แล้วนะครับเราเอาผ้าใบคลุมเลยเนี่ยยังไม่ได้เพราะว่าคลุมมันจะตึงแค่ส่วนที่มีโครงเท่านั้นส่วนที่ไม่มีโครงมันจะหย่อนดังนั้นเราจึงต้องวางคานในส่วนนี้นะครับครูจะเอาคานขนาด1.10 เซนแล้วกันนะครับตัด1.10 เซน3 เส้นทีนี้มันจะไปแปะอยู่อย่างไรล่ะครูมีวิธีครับครูเคยทำคลิปให้ดูแล้วในเรื่องของการใช้ลวดล็อกท่อนะครับเดี๋ยวมาดูครูทำครับในส่วนของสันหลังคานะครับจะตัดอยู่ที่1.10 เซน3 ท่อนนี่คือลวดล็อกท่อนะครับซึ่งเป็นลวดชนิดลวดแข็งวิธีใช้ก็คือเอาท่อมากระบาดกันอย่างนี้นะครับและเสร็จแล้วครูก็จะคล้องหัวส่วนหนึ่งไว้กับท่อมันมีขนาดของมันนะครับอันนี้เป็นขนาดครึ่งนิ้วแล้วก็อีกส่วนหนึ่งส่วนล่างมันก็จะมีล็อกของมันเช่นกันมันก็จะถูกล็อกไว้แบบนี้นะครับจากนั้นเราก็จะออกแรงเอาขานี้ขึ้นมาเกี่ยวไว้ที่คานข้างบนนี้นะครับอาจจะแข็งไปสักนิดนึงอาจจะต้องใช้เครื่องมือนะครับเขาช่วยครูจะใช้เป็นสกุไลช่วยสักนิดนึงงัดขึ้นมาเพื่อที่จะให้มันมาคล่อมทับท่อตรงนี้ไว้นะครับแล้วก็ยังมีเส้นล่างอีกเส้นหนึ่งก็เอามาทับอีกเช่นกันนะครับขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ
ก็เป็นว่าเสร็จในขั้นนี้ขั้นต่อไปก็คือตัดสแลนหรือตัดผ้าใบเอามาคลุมส่วนที่เป็นส่วนของหลังคาก่อนเลยครับส่วนของอุปกรณ์ในการล็อกท่อวันนี้นะครับนี่ที่ครูซื้อมาคือแบบนี้ครูไปตัดมาเป็นแบบนี้ดังนั้นซื้อ1อันได้2อันนะครับก็ไปตัดออกมาหรือวันนี้ก็จะใช้แบบเดิมครับคือใช้ท่อ PVC เศษที่เหลือเนี่ยเอามาทำลักษณะคล้ายๆกันแล้วเพื่อที่จะมาล็อกก็ได้เหมือนกันนะครับก็เอามาผสมผสานกันนะวันนี้นะโอเคเสร็จแล้วครับเนื่องจากโครงเก่ามันเป็นเหล็กดังนั้นต้องมีอุปกรณ์ในการเชื่อมต่อครูจะใช้ข้อลดจาก6หุ่นมาเป็น4หุ่นแล้วเราก็จะไปต่อกับขาอีกทีหนึ่งนะครับเสียบเข้าไว้อย่างนี้อย่างนี้ในส่วนนี้นะครับเราต้องการความสูงอยู่ในตำแหน่งเทียบเท่ากับอันเดิมอันนี้นะครับครูก็จะวัดไว้ที่ประมาณ42เซนนะครับใช้ทั้งหมด4ท่อนแล้วเราก็นำมาเสียบในส่วนนี้โครงหลังคาเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเป็นแบบนี้ออกมาแล้วก็เหลือแต่การนำขึ้นไปประกอบฐานกระบะแปลงปลูกนะครับเอามาแล้วก็เป็นว่างานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวครูขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงในส่วนที่ครูไม่ได้ใส่ขาตั้งตรงกลางเอาไว้นะครับเพราะเนื่องจากว่าในส่วนนี้นะครับตรงพื้นเนี่ยไม่มีส่วนใดที่จะรองรับได้เลยนอกจากพื้นดินเท่านั้นดังนั้นเนี่ยครูจะใส่รอยไว้อย่างนี้นะครับถ้าหากว่าตรงช่วงนี้ไม่ตกท้องช้างก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าตกท้องช้างครูก็จะหาเสามาค้ำโดยใช้สอดเข้าไปในช่องนี้ได้เลยนะครับทั้งสองฝั่งและเนื่องจากว่างานนี้เป็นงานที่ปรับปรุงตามโครงสร้างเดิมที่มีอยู่จึงต้องมาวัดเป็นส่วนๆไปว่ามันจะมีความเหมาะสมแค่ไหนอย่างไรนะครับเราไม่สามารถออกแบบได้ในครั้งแรกครั้งเดียวนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าน่าจะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาชมแล้วอยากจะทำขึ้นมาแล้วก็ดูตามแบบที่ครูแนะนำไว้ได้เลยนะครับมีทั้งแบบทรงโค้งทรงจั่วแล้วก็ทรงจั่วตัดปลายนะครับก็เลือกทำเอาได้ตามความเหมาะสมนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูและผู้ที่ทำคลิปทุกคนที่ท่านเข้าไปดูนะครับกดแชร์เพื่อแบ่งปันความรู้ดีๆให้กับเพื่อนๆญาติสนิทมิตรสหายของท่านแล้วก็กดติดตามช่องครูสวัสดิ์นะครับกดตรงนี้ได้เลยนะเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆจากช่องครูครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ